72 ชั่วโมงข้างหน้าเราไปเที่ยวเมืองไทตงถ้าไม่สั่งไว้อะไม่ได้กินขนมปังถั่วแดงในตำนานแรงเลยซาชิมิปลาที่ตกยากที่สุดเท่ากับพวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยปะ ดีกว่า หมูป่าถือว่าเป็นของเด็ดของที่นี่นะครับอร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิตเลยเกี๊ยวขึ้นชื่อมากมาเป็นทรงดอกไม้มันก็ยังทำอยู่มันยังทำอยู่อ่ะเสียงกรอบมากเห็นที่แล้วเห็นที่มันที่มันโอ้ยโอ้โหดูทุกคนมันอะไรกันครับเนี่ยชาวเผ่าที่ไต้หวันอยู่มานานถึง 5,500 ปีนะถือว่าเป็นเจ้าของเกาะสายกินสายชิลสายแชะพร้อมกันหรือยังคะอีก72 ชั่วโมงข้างหน้านี้มินจะพาเที่ยวเมืองไถตงเมืองที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ที่สุดในไต้หวันเมืองที่อันซีนสุดๆแบบที่คนท้องถิ่นก็ยังไม่รู้จักเลยถ้าพร้อมแล้วอีก72 ชั่วโมงข้างหน้าเราไปเที่ยวเมืองไถตงโอ้ยเช้าวันนี้นะเราจะมาที่ชนเผ่าแห่งหนึ่งค่ะประมาณคือม้าจะไม่รู้ใช่ไหมว่าที่ไต้หวันน่ะเขามีชนเผ่าที่นี่ด้วยไม่ได้มีแค่เผ่าเดียวนะแต่มีถึง16เผ่าเลยค่ะที่ได้รับการรับรองจากทางรัฐบาลแล้วนะโดยชาวเผ่าเหล่านี้เนี่ยนะคะเขาอยู่ในภาษาตระกูลแล้วนะม้าตระกูลออสโตรเนเชียนซึ่งเป็นตระกูลภาษาเดียวกับในหมู่เกาะแปซิฟิกฮาวายอย่างเงี้ยที่เป็นชาวเกาะอะค่ะชาวเผ่าที่ไต้หวันอยู่มานานถึง 5,500 ปีนะถือว่าเป็นเจ้าของเกาะก่อนที่ชาวจีนท่านจะเข้ามาในช่วงศตวรรษที่ 17 ค่ะโดยที่เนี่ยเขาก็จะมีภาษาวัฒนธรรมศาสนาเป็นของตัวเองอย่างชาวเผ่าที่นี่นะคะที่เราจะมาชื่อว่าเผ่าไผ่วันเนาะซึ่งสัญลักษณ์ของเขาคืออะไรรู้ไหมคืองูเขาเรียกว่าเป็นงู109ทำไมถึงเรียกว่าเป็นงู109แปลว่าอะไรโดนกัดปุ๊บเดินไป109ตายก็คือเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงมากวันนี้ม้าดูไว้นะอย่าเจองู109เคยไหมเดี๋ยวเรามีนัดกับอาจารย์ที่นี่ไว้ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาพาเล่าเรื่องของที่นี่นะมานี่สัญลักษณ์ของความเป็นชนเผ่าของที่นี่นะของเผ่าไผ่วันเนี่ยก็จะมี3อย่างด้วยกันคือลูกแก้วนะคะคือมีดกริดเอาไว้ล่าสัตว์แล้วก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาเหมือนโถเซรามิกที่เป็นรูปของงู109คือบ้านดินเผาเนี้ยปกติจะมีแต่ตัวผู้แต่อันนี้จะมีทั้ง2อย่างเลยสำหรับผู้นำของเขานะคะก็คืองูสวรรค์เนี่ยแปลว่าก็คือหัวหน้าเผ่าแล้วก็ข้างๆก็จะมีแบบน้ำอกหรือว่านงแปลว่าผู้หญิงแล้วก็จะมีคนชมเผ่าของเขาเดินอยู่นะคะสำหรับหัวหน้าเผ่าเฉพาะนะคะแสดงว่าเป็นหัวหน้าเผ่าถูกไหมคะนี่ซื่อเจอถมหมู่มานี่ซื่อถมหมู่ถมหมู่หัวหน้าเผ่าคะดาวลีบากามูนาลีบากามูมันบากเหมือนกันนะทำหน้า事业成功好谢谢好来祝福你事业成功身体健康事业发达มานี่谢谢等一下，我们这个我们会做体验的是吃小米，吃小米，然后喝我们的肉神，只有这里我们的肉神是非常好喝。น้ำไม่ใส่น้ำตาลเป็นธรรมชาติดีจังกระเจี๊ยบดีจังกระเจี๊ยบธรรมชาตินะคะไม่หวานข้าวฟ่าง
比较小米的。 เป็นไงคะ อุ่นเหรอ จริงเหรอ 对， อุ่นมากเลย 小米是我们的文化。 อันนี้เป็นแบบหวานนะคะ 而且以前小米叶 ก็จิ้มนิดนึง โมจิข้าวฟ่างที่ตำกันเมื่อกี้ไม่น่าใช่ ที่ไม่น่าจะใช่ตำเมื่อกี้แน่ ดี ๆดีจังเลยอ่ะคือโมจิอันเนี้ยนุ่มแล้วหอมมากนะคะ มันจะเหนียวเหนียวๆหอมมากๆแล้วยังอุ่นอยู่เลยอ่ะ อันที่สองแบบเผ็ดนะคะก็คือจะมีข้าวฟ่างใส่พริกธรรมชาตินะคะ 不吃你们都没有吃辣， มันจะแบบเผ็ดไปปลาย 一点点辣 เป็นเหมือนโมจิอ่ะจิ้มเต้าหู้ยี้เผ็ดค่ะอันเนี่ย 揉好再去煮。 แปลกดิ มันจะเผ็ดไปปลายนะ เต้าหู้ยี้ แบบแปลก คุณกุ้งก็คือ ๆอืม มากินอีกแล้วตำข้าวไม่ค่อยมีแรง แต่เวลายกเนี่ยคือแรงดีไม่เคยตกเลย เราจะลองดูแบบว่าฟิล์มมิ้นท์หรือฟิล์มมารูปจะออกมาใครสวยกว่ากัน อันนี้มินซื้อข้าวฟ่างเขา2ห่อนะคะห่อละ200 บาท ก็ข้าวฟ่างเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ดีมากๆนะอันดับแรกคือวิธีการปลูกนะคะ ใช้น้ำน้อย ซึ่งเหมาะมากในพื้นที่ที่ไม่ต้องการในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีน้ำอ่ะแต่ว่าก็ยังอยากกินธัญพืชคล้ายข้าวนะคะก็คือข้าวฟ่างนี่แหละดีมากๆมินเลตนะและอีกอย่างหนึงก็คือดีกับสุขภาพมากๆ เพราะว่ามันเป็นคาร์บเชิญซ้อนอ่ะเป็นธัญพืชนะคะเพราะฉะนั้นเข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะใช้เวลาอยู่ในร่างกายเรานานไม่ได้เข้าไปดูดปุ๊บแล้วก็ปล่อยเป็นน้ำตาลเลยอย่างเงี้ยไม่ก็จะค่อยๆค่อยๆปล่อยพลังงานออกมานะให้มาซองหนึ่งซื้อให้ ซื้อให้ ใช่ ตังแม่ ใช่แต่ซื้อให้มานี่กลางวันนี้เรามากินกันที่ร้านอาหารของชาวไผ่วันอีกเช่นกันนะคะ ร้านชื่อว่าไถตงอาหลันอีร่มรื่นมากเลยอ่ะอาหารที่เนี่ยมาเหมาะมากกับคนอายุเท่าหมานะคะ คือว่าไม่มีอาหารทอดเลยคือเน้นต้มนึ่งปิ้งย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่มีการแบบทอ ทอ ด ดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเลย แบบน้ำฟักทองอะค่ะ ที่นี่เขาดูมีน้ำผักเนาะเมื่อกี้ก็น้ำกระเจี๊ยบอันนี้น้ำฟักทอง คือแบบเนาะโอ้โหหอมอร่อยอ่ะ เฮ้ย ว้าวเฮ้ย แค่กลิ่นก็หอมอ่ะแล้วแบบไม่ต้องพูดเรื่องหวานเลยนะ มันไม่มีความหวานแบบน้ำตาลเลยอ่ะ หอมมาก อันนี้ต้องชิม อธิบายไม่ถูก ฟักทองขาดไป ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอ่ะ มันก็ ตอบไม่ถูกอ่ะ มันหอมเลยนะ ก่อนกินนี่กลิ่นมานะกลิ่นมาก่อน อ่ะ มิ้นสืบมาแล้วค่ะ มันคือน้ำซื่อชง เป็นหนึ่งในน้ำที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาในชีวิตเลยอ่ะอืมอันนี้นะคะเป็นเซตอาหารของไผ่วันนะ คือที่นี่จะไม่มีเมนูนะร้านเนี้ย เพราะว่าเขาจะทำตามผักที่มีในฤดูกาลแล้วก็จะมาเป็นเซตอย่างนี้นะคะ โดยเซตของมิ้นท์นะมิ้นท์เดี๋ยวนี้ไม่กินเนื้อไง ก็เลย เป็นเซตอาหารทะเล แต่ถ้าเซตออริจินอลจะเซตของมาม่าเลย ก็คือจะมีหมูป่าอยู่ตรงนี้ เพราะว่าที่เนี่ยเขายังกินหมูป่าถือว่าเป็นของเด็ดของที่นี่นะคะ หมูป่า มีข้าวห่อเนาะเรียกว่าจีนาบุนะซึ่งเป็นข้าวฟ่างแล้วก็มีเนื้อหมูอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปหมูป่าเหมือนกัน แล้วก็จะมีผักเยอะมากนะซึ่งผักที่เป็นไฮไลท์อ่ะมากินไปเลยนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องรอมินผักที่เป็นไฮไลท์คืออันนี้ เรียกว่าชีเหรินเตอร์เหรินเย่ยนะคะ หรือว่าน้ำตาของที่รักนะคะ ก็คือจะมาตอนที่ฝนตกพอฝนตกก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนเห็ดชนิดหนึ่งอะนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ตามพวกกอหินนะต้องสะอาดเท่านั้นถึงจะมีนะมันก็จะชิมอันนี้ก่อนเลยอุ้ยคล้ายๆเห็ดหูหนู แต่ว่าจะไม่เหนียวเท่าเห็ดหูหนู texture บางแล้วก็นุ่มกว่ามากเลยหุ่นดีมากเลยอะแล้วก็ซุปของมินมีผักซึ่งชงที่เอามากินเป็นดาวเมื่อกี้แล้วก็เอามาทำซุปด้วยนะคะ โหมา
ชิมคุณซุปหมูใช่ไหมเราซุปผักแต่เธอ โอ้เธอ โอ้โห ใบนี่มันหอมจริงนะไอใบซื่อชงเนี่ย ใบซื่อชงนี่คือสุดยอดจริงเอามาทำอะไรก็อร่อยอ่ะ ดีมาก ๆ เลย อืม นี่โชว์กินหมูป่า อกินมากินชิ้นนึงละ มีมันด้วยนิดนึงเนาะตรงปลาย หมูป่าเป็นไงอ่ะ มันต่างจากหมูยังไงอ่ะ เนื้อมันแน่นกว่าแล้วมันหอม อันนี้มันจะลองชิมชื่อว่าจีน่าบุเป็นห่อข้าวฟ่างบอกว่าใบข้างในเนี่ยกินได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดีกับกระเพาะที่เห็นใบเขียวๆห่อนะคะ ใบมันมีใบเขียวๆข้างใน หอมข้าวฟ่างมากเลยหอมใบที่ห่ออ่ะ มันมีกลิ่นของใบขึ้นมานิดนึง ใบที่นี่อร่อยรู้อย่างเลยอ่ะอยากเอาใบทั้งหมดที่นี่กลับบ้าน จะบอกว่าอาหารของชาวไผ่วันนี่โดนเส้นนี้มาก มันเต็มไปด้วยธรรมชาติที่ระเบิดอยู่ในปากเลยอะแล้วมันก็เป็นรสชาติแบบธรรมชาติจริงที่เรารู้เลยว่าเขาไม่ได้มีปรุงแต่งอะไรที่มันเกินไปกว่านั้นเลยอะซึ่งมันหายากมากนะ เดี๋ยวนี้ ไม่ได้ปรุงแต่ง ที่มันอร่อยจริง ๆ มันอร่อยในตัวของมันเองอยากให้ทุกคนได้มาชิมจังเลยอะอร่อยมากเลยไปกินแล้ว ผักเต็มเลยโดนเส้นมากแบบ ที่นี่นะคะก็ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐบาลของไต้หวันนะในการเข้ามาทำร้านอาหารให้นะคะเพราะว่าชนพื้นเมืองของที่นี่ทั้ง 16 เผ่าเนี่ยก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับงบประมาณเยอะเนาะในการให้เขาพยายามรักษาความหลากหลายนี้เอาไว้อะค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเด็กๆรุ่นเล็กๆก็ไม่มีใครอยากมาทำอยากจะรักษาภาษาความเชื่อศิลปวัฒนธรรมต่างๆหรอกเนาะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยชอบยามบ่ายแบบนี้นะคะร้อนไหมคะคุณแม่แทบตาย เราก็มาเลือกมาเดินกันที่ริมทะเลค่ะบนเส้นทางที่ชื่อว่าอาหลังอีนะคะเส้นทางนี้มีความพิเศษเพราะมันเป็นเส้นทางที่ชาวเผ่าดั้งเดิมเขาใช้ในการเดินข้ามหมู่บ้านกันนะเป็นเส้นทางในการติดต่อกันเนาะระหว่างหมู่บ้านใช้ในการล่าสัตว์ใช้ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของด้วยนะต่อมาในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยก็เป็นเส้นทางที่ทหารใช้เดินค่ะโดยที่เรามองไปเห็นรอบๆจะเห็นว่าธรรมชาติสวยมากเห็นปะไม่เห็นถนนด้วยเพราะที่นี่เป็นพื้นที่เดียวที่หลุดรอดพ้นจากการสร้างถนนเขาต้องการอนุรักษ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ต่างๆ ก็ให้อยู่ในพื้นที่นี้นะคะอันนี้จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางจริงอยู่ตรงนู้นความยาวประมาณ8กิโลแล้วถ้าใครจะมาเดินก็ต้องขออนุญาตก่อนประมาณ1เดือนแล้วคนนำก็จะเป็นชาวเผ่าเป็นคนนำค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่น่ารู้นะแล้วก็พิเศษมากกับพื้นที่นี้คือหินค่ะเนี่ยมาลองเนี่ยหินก้อนหนึ่งเนี่ยเขาบอกหินพิเศษมากนะคะเนี่ยอันนี้เนี่ยคนเขาชอบมาเก็บกันกลับบ้านนะเพราะว่ามันสวยอ่ะบางคนที่ชอบหินเขาชอบนะแต่จะบอกว่านี่เก็บกลับไปได้นะคะแต่เสียค่าปรับเท่าไหร่เป็นล้านค่ะเสียค่าปรับ1 ล้านบาทก็จะเป็นหินที่แพงที่สุดในชีวิตคุณเลยนะคะมารวยไหมถ้ารวยก็เก็บถ้าไม่รวยก็วาง คิดว่าไม่อะนะ สบายๆแวะมากินกาแฟกันสักนิดนึงนะคะที่ร้าน Hazel Cafe อันนี้เป็นเมนูพิเศษของร้านเลยนะเขาบอกให้กินอย่างนี้ตักเข้าไปตรงกลางแล้วก็กินเป็นยังไงบ้าง เป็นกาแฟที่แปลก มันเป็นเมนูที่ได้รางวัลด้านความสร้างสรรค์เพราะเขาเหมือนมีจัดประกวดที่เมืองไถตรงเนี่ยให้มีธีมเป็นทะเลกับภูเขามีการใช้เกลือเราเป็นส่วนหนึ่งของทะเลนะแล้วก็หอมใหญ่ด้วยมาได้รสหอมใหญ่ไหม มันไม่รู้มันแปลก จริงเหรอเดี๋ยวลองดูได้ปะ ลองกินดูสิไม่ใช่ลองกินดูเพราะว่า นี่ปกติก็ไม่กินกาแฟด้วย มันเป็นความแปลกอ่ะ
นะหอมใหญ่เหมือนมาแทนคาราเมลเลยอ่ะ ใช่ไหม ครีมข้นมากคือถ้าใครชอบแนวกาแฟที่มันเป็นครีมเยอะๆ นุ่มๆ น่าชอบเขาบอกเป็นเค้กงากับน้ำตาลทรายแดงค่ะเพราะว่าคนไต้หวันเนี่ยเขาเน้นสุขภาพเป็นหลักเนาะ หอมเลยอ่ะ เป็นชีสเค้ก นะเป็นชีสที่มันไม่ค่อยมันไม่พูดไม่ถูกอ่ะ อร่อยอ่ะนี่นึกว่าจะตัดให้แม่กินดูนี่สิ ไม่มีดูเลยอ่ะแนะนำให้คนมาเพราะอะไรรู้ไหมกาแฟเขาอะได้รางวัลทุกปีหมายถึงว่าเขาครีเอทเมนูได้รางวัลหนูเนี่ยยังเลอะติดปากเลยแล้วก็ กาแฟมันเยอะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือโบสถ์ดำด้วย1 ใน 3ของโลกโบสถ์ที่มินนั่งอยู่แห่งนี้นะคะ ชื่อว่าเซนต์โจเซฟจินหลุนค่ะ โดยโบสถ์แห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นโดยมิชชันนารีชาวสวิสและก็ฝรั่งเศสนะ แต่ผู้ออกแบบจริงๆแล้วก็คือชาวพื้นเมืองเผ่าไพวันเนี่ยแหละค่ะ โดยที่บอกว่าออกแบบโดยชาวพื้นเมืองเผ่าไพวันเนี่ยก็สามารถสังเกตได้ง่ายเลยนะคะว่ารอบๆเนี่ยอย่างพระเยซูบนไม้กางเขนนะคะ ก็จะสวมขนอินทรีนะแท่นทำพิธีด้านหน้าสำหรับบาทหลวงเนี่ยก็จะเป็นรูปแกะสลักแบบงู109ก็คือเข้ามาแล้วเราจะดูได้เลยว่าที่เนี่ยมันคือการผสมผสานทางวัฒนธรรมความเชื่อระหว่างศาสนาคริสต์แล้วก็คนท้องถิ่นค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะตัวโบสถ์เนี่ยก็สร้างด้วยหินชนวน ซึ่งเป็นหินท้องถิ่นของที่นี่ด้วยล่ะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะคือกราบหมู่ป่านะโดยแต่ละวงนะก็จะนับ 10 ปีของที่โบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นมาแล้วนะคะ โบสถ์แห่งนี้สร้างมาแล้ว 73 ปีค่ะ ด้านหน้าคือโจเซฟนะบิดาของพระเยซูนะคะ ดูเครื่องแต่งกายเป็นแบบเผ่าไพวันเครื่องศีรษะเป็นขนอินทรีด้วยค่ะ ฝั่งขวาเป็นโจเซฟนะคะ ฝั่งซ้ายก็เป็นมาเรียค่ะ หรือแม่ของพระเยซูอยู่ในชุดท้องถิ่นอีกเช่นเดียวกัน โดยเรื่องเล่าของพระเยซูก็จะถูกประดับอยู่บนตัวปลานะที่อยู่ที่กำแพงของโบสถ์ค่ะสวยมากๆนะคะแปลกตามากๆเลยแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมากินเกี๊ยวกับบะหมี่ที่ร้านชื่อดังขนาดไหนรู้ไหม เขาบอกว่าเป็นร้านที่ลูกชายของเจียงไคเชก เคยมากินที่นี่ คนรู้จักเจียงไคเชกใช่ไหมคือเจียงไคเชกก็เป็นคนที่เหมือนเขาสู้กับเหมาเจ๋อตุงไงแล้วเขาแพ้เขาก็เลยขอเอานักปราชญ์เอาบัณฑิตอะไรย้ายมาอยู่ที่ไต้หวันกันหมดเลยเขาก็มาปกครองที่นี่เนาะย้อนกลับไปเมื่อสมัยมาตอนนั้นเกิดยัง ยังไม่เกิดแล้วจะบอกว่าสมัยมา10 ขวบอ๋อบ้าร้านเล็กๆแต่คนเยอะมากต้องรีบเข้าไปด้วยเพราะว่าทำไมรู้ปะร้านอาหารที่นี่ปิดเร็วมากที่มณฑลตรงนะไม่ได้เหมาะกับคนที่กินดึกเหมาะกับคนที่กิน ไม่เกิน2 ทุ่ม กิน6 โมงเย็น แล้วก็มาร้านอื่นก็อะไรก็ปิดไปหมดนะคะไปเกี๊ยวมาแล้วค่ะ น้ำจิ้มที่นี่ก็จะไม่มีอะไรเยอะนะ ก็จะเป็นซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วกับบีบออกมา แล้วก็ น้ำส้ม ใส่ชูนิดนึงเนาะ นิดนึงก็พอ พอปะ อีกนิดนึงแหมนั่นก็นิดเกินพอ โอเคเขาก็จะไม่มีปรุงอะไรมากก็จะเป็นแค่นี้ แค่นี้ แล้วก็เกี๊ยวขึ้นชื่อมากมาเป็นทรงดอกไม้ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะคะ โอ้ต้องสั่น สั่นอ้าปากมา ๆอืมอ๋อ โอ้ยหมาเต็มมือเลย โหมันมีน้ำ เขามี ด้วย น้ำข้างในน้ำมาดูกระเด็นออกมา เธอจะบ้าเหรอตกโต๊ะแล้วกินยังไงเนี่ย กินทันนี่ไงทาน3 วิเมื่อกี้มันคว้าขึ้นมาอย่างเร็ว อ๋ เลย อใช่ไหมเชโลไม่ทันนะ ไม่ทันเป็นยังไงบ้างมันชุ่มฉ่ำมากเลยใช่ป่ะ มันอร่อยกว่าไอ้เซียวหลงเปาอีก อร่อยกว่าเสี่ยวหลงเปาทุกคน มันมีความฉ่ำอยู่นี่ตลอด ฉ่ำและกรอบด้วยป่ะ อืม ใช่ไหม
คือมันดูทรงมันฉ่ำมันกรอบแน่นอนอะแล้วข้างในมันดูชุ่มมากเลยเต็มมือมันแล้วค่ะมิ้นซึ่งไม่กินเนื้อมาแล้วมิ้นจะชิมนะคะ ชิมนิดนึง มันแบบพูดไม่ถูกอะอร่อยอะมันก็ยังฉ่ำอ ดู ยู่ ดิ มันยังฉ่ำอยู่อะเอาเลยหืม รสชาติไม่จัดแต่หอมมากแบบมันมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก มีความหอมของแป้ง แล้วมีความฉ่ำของเนื้อ โอ้โห ตายแล้ว9 ชิ้นพอไหมเนี่ยคุณแม่ อันนี้ก็คือบะหมี่เนื้อ ได้เข้าปากของคุณกุ้งไปแล้วตอนนี้ เธอก็ค่อยสูดเส้นเข้าไป เส้นนุ่มละมุน เธอคลางในลำคอเบาๆว่ายังไม่มีคอมเมนต์จากเธอว่ามันเป็นยังไง เนื้ออ ชอบ ร่อย เป็นยังไงคะ อร่อย เนื้อมันหนึบๆนิดๆแล้วก็ไม่กลิ่นไม่แรงมาก มันหอม แล้วเส้น ๆเส้น เส้น นุ่มเหนียวอร่อย ที่นี่เขาดังเรื่องเส้นไงหมอมา ก็ดี ซดซุปละซุปสักนิดนึงเป็นยังไง ซุปเบา อันนะผ่านไหมให้10มี10ให้เท่าไหร่ ๆ8.5เลย เราเกี๊ยวเกี๊ยวมี10ให้เท่าไหร่ 10 บะหมี่เจของมินเองนี่ เส้นเขาดีลองดูเส้นนี้มันเป็นอะไร เส้นเขาดีจริงๆทุกคนมันนุ่มเด้งดึงเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่เละเกินไม่แข็งเกินคือมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะมันชอบอาหารที่นี่มากเลยนะเพราะว่ารสชาติไม่จัดจ้านเลยอ่ะมันเป็นแบบรสธรรมชาติของเขาอ่ะดูสิมันดูแบบสดมากเลยอ่ะมาว่าไงคะ อร่อย จริงปะ แล้วคือเขาไม่เหมือนเขาไม่ปรุงรสเลยอะค่ะ โกหกปะเนี่ยโกหกปะเนี่ยเดี๋ยวต้องชิม จริง ละโกหกปะเนี่ยไปกินแล้ววันนี้พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันต่อ มีอีกหลายที่เลยที่น่าไปเพราะว่าจริงๆแล้วนี่เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ค่อยรู้จักกันขึ้นมาอยากให้ทุกคนรอติดตามนะมินเองก็อยากติดตามตัวเองไปเหมือนกันว่าพรุ่งนี้เราได้ไปเที่ยวไหนกันต่อวันนี้สนุกมากไปกินละเช้าวันที่ 2 ของการมาอยู่ที่เมืองไถตงมินพามาเรียนหนังสือที่หอสมุด ไถตงไลบรารีค่ะ ที่พามาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีความสำคัญของเมืองนี้นะก็คือเป็นแหล่งรวมคนทุกเพศทุกวัยมาอยู่ที่นี่นะเป็นเหมือนศูนย์ที่รวมทั้งห้องสมุดกิจกรรม แล้วก็มีงานศิลปะต่างๆ เพราะเนี่ยเป็นสิ่งที่ไต้หวันอ่ะเขาสนับสนุนมากๆเลยพื้นที่ตรงเนี้ยทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้ฟรีเราก็จะเน้นเรื่องแบบแสงธรรมชาติเข้ามาการอยู่รวมกันของผู้คนนะคะชอบที่มันโปร่งเนาะมันรู้สึกว่าแสงธรรมชาติเข้าเยอะมาก ไม่เหมือนห้องสมุดที่รู้สึกว่ามัน จริง อุบทึบอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่มินหายไปแล้วค่ะทุกคน เราตามหาแม่มินดีกว่า บริเวณตรงนี้ปกติแล้วอ่ะก็จะเป็นที่โล่งนะแล้วก็สามารถจะถ่ายลงมาสวยๆได้จากข้างบนลงมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีจัดงานไงวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เห็นมีทั้งงานประดิษฐ์งานศิลปะนะแล้วก็ให้คนมาทำงานอาร์ตต่างๆ เด็กเยอะมากแล้วก็ผู้สูงวัยเยอะมากจริงๆ เป็นพื้นที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ แม่หายไปไหนคะเนี่ย นกฮูก นกเขาแมว ไม่ใช่นกฮูกเหรอนกเขาแมว แล้วเขาบอกว่าส่วนหนึ่งของรายได้ก็จะไปบริจาคเพราะว่าเพื่อไปอนุรักษ์นกเขาแมวด้วยร้านนี้นะคะน่าสนใจมากนะก็คือว่าผ้าเหล่านี้ที่เอามาทำนะคะเป็นผ้าที่ใช้ผลิตพวกเฟอร์นิเจอร์โซฟาต่างๆเนอะแล้วเวลาทำผ้ามันเหลือแทนที่จะทิ้งไปนะคะเขาก็เอามาทำเป็นกระเป๋าอย่างที่เห็นนะเขาเรียกว่า upcycle
าเยอะมาก อาหารกลางวันวันนี้นะคะ เราจะมากินที่ร้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นเมนูปลาหมดเลยนะ เป็นแนวแบบครอบครัวนะคะ เข้าไปถึงทุกคนต้องเดินไปสั่งเองยกเองอะไรเองนะ นี่แม่เข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราตามเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบพูดรีบกิน เพราะเราจะเดี๋ยวปลามันไม่อร่อย หลังจากสโลว์คุกมาได้ประมาณเกือบ20 นาทีนะคะ อาหารก็มาแล้ว แล้วก็ที่นี่เนี่ยปลาที่โด่งดังมากก็จะมีหลายอย่างนะ อันนี้ที่อยู่ข้างหน้านะคะคือมาฮินะคะ อันนี้นะคะคือ flying fish นะหรือว่าปลาบินนั่นเองนะ ซึ่งปลามาฮิเนี่ยเขาก็จะกินปลาบินอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วนี่เป็นปลา3 ชนิด เป็นคางปลา ซึ่งมินจำชื่อจีนไม่ได้เลย โอ้โห เสียงแบบเสียงกรอบมาก ดึงเลยนะคะ โอ้โห นี่ร้อนจิโอ้โห เสียงแบบทำได้ดีมากเลย เป็นปลาทอดที่อร่อยมากแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยกรอบ แล้วหอมมาก ข้างในนุ่ม หอมมากข้าวที่นี่ดังมากเพราะเขาปลูกกันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกข้าวก็ข้าวดังมากนะคะที่นี่ คางปลา มาเลย คนสำคัญเขากินแก้มปลาอะไรเป็นไงครับ หนึบ ไหนลองชิมเลยนะ คอลลาเจนอะ ดึบๆเลยนะหนึบ มันสดมาก มันดึบๆอ่ะไม่ถูกอ่ะ ปลากลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แล้วก็รู้สึกเลยว่ามันมีความมันเยอะกว่าเนาะอันนี้มันจะขอชิมอีกเหมือนกันมาฮินะคะ นี่ค่ะมินชอบปลาบินสุดเลยถามมินนะปลาบินอ่ะมินว่ามันทอดออกมาได้หอมมากเลย ก็เลยชอบรสชาติมันจัดเดียวอันอื่นอ่ะมันก็คือสดมันก็จะเป็นกลิ่นปลานั่นแหละ เนื้อมันจะนุ่มกว่าแต่เผอิญชอบแบบนี้อะชอบแนวแบบ จริงๆน้าก็ชอบมันมีรสชาติดี ส่วนเนี้ยผักเครื่องเคียงนะคะ สวยทุกอันเหมือนเดิม อันนี้เป็นเหมือนน้ำมันงานะผักดูแบบ ดี เถียวนังกรุบเลยผักกรอบมาก อันนี้เราชิมอันนี้ดีกว่ามาดูโอ้เป็นคอฟเก้ด้วยฟักทองเนื้อฟักทองเนียนมาก มาที่นี่อย่าลืมมากินร้านนี้ซึ่งถ้าคนชอบปลานะเพลินเลยพูดคำว่าอร่อยได้เปลืองมากเลยอะที่เนี่ยตรงนี้คือย่านเก่าเมืองกวนซานค่ะ ซึ่งในสมัยยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองในปี 1895 ถึง 1945 นะคะ ก็เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดเลยนะ โดยตอนนั้นนะคะญี่ปุ่นเขาก็มาตั้งสถานีรถไฟนี้นะ ชื่อว่ากวนซานหรือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าหลี่หลง เพื่อเข้ามาขนเอาไม้นะและที่สำคัญคือข้าวกวนซานค่ะ ซึ่งเป็นของดีของที่นี่นะ ไปให้จักรพรรดิญี่ปุ่นกินค่ะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์แล้วนะ ก็จะเป็นตึกหลังนี้นะ แล้วก็มีตึก 2 อันด้านหลังนะคะ ที่จะสะท้อนให้เห็นว่าตึกยุคโชวะของญี่ปุ่นนะคะ ช่วงที่อยู่ไต้หวันเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ โดยด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะเป็นโรงแรม1 แห่งกับ 36 เตียงแล้วก็เป็นร้านอาหารค่ะ โดยในบริเวณนี้นะมันก็จะมีร้านหนึ่งที่โด่งดังมากนะคะ คือร้านขนมปังโบราณนะที่ทำขนมปังถั่วแดงค่ะเขาบอกต้องจองก่อนนะถึงจะได้กินค่ะก็เดี๋ยวเราไปกินกันต่อเลย กินไม่พักเลยวันนี้
นี้คือร้านขนมปังถั่วแดงนะคะ คนเยอะมากเลยก็คือถ้าไม่สั่งไว้อะ ไม่ได้กิน เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้กินไหมนะ มายืนเป็นพร็อพหน้าร้านนิดนึง นี่เป็นเท่าแก่น้อยค่ะในปัจจุบันนะคะ คือเท่าแก่น้อยเท่าแก่ใหญ่ เท่าแก่เนี้ยนะคะ ที่นี่นะคะเขาก็จะทำขนมปังวันหนึ่งประมาณ100 ก้อนเองนะคะ แล้วก็หมดเมื่อไหร่ก็คือหมดเลย เพราะว่าเขาทำไม่ไหวนะก็เท่าที่มีเลยค่ะดูนะว่าขนมปังถั่วแดงมันจะมีถั่วแดงเยอะขนาดไหนนะคะ ดูโอ้โหหนักนะทุกคนดูนะมันเปิดอย่างนี้เลยนะคะโอ้โหโอ้โห ร้อนเหรอ มาหนีเลย เขายังร้อนอยู่เลย ร้อนเหรอโทษเหงือกไหลออกมาแล้วนะ ตอนนี้เหงือกไหลออกมาแล้ว แต่ขนมปังนุ่มมาก คือตอนแรกคิดว่าขนมปังมันจะหนาถูกไหมแต่มันเป็นโพรงอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไส้แน่นมากทุกคน ถั่วแดงไม่หวานเลย 然后好啊还有什么 ถั่วแดงแบบเนียนอ่ะ ไม่หวาน 可以2条 ไม่หวานเนียน ตัวเนื้อในขนมปังนุ่มๆมันจะหนึบๆนี่ยังหิวอยู่เหรอ 很好吃 เราชี้ 很好吃เรา อร่อยมากขนมปังถั่วแดงในตำนานทุกคน ร้อนนะ นี่คือร้านของฝากค่ะทุกคน คือถ้ามาเองก็คือ ไม่รู้ ขับเลย นึกว่าขายอะไรไม่รู้ เข้ามาข้างในอ๋อของฝาก คนเต็มเลย ที่นี่เขาเก๋เนาะ ร้านนี้เปิดมา 50 ปี ทำเอง แพ็คเอง ขายเอง เน้นของดี ไม่ต้องมาร์เก็ตติ้งเยอะ ไม่ต้องทำแพ็กเกจจิ้งเยอะ คุณภาพมันดีอยู่แล้ว ถูกไหม เราไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติม ขายคุณภาพเลย อันนี้โกแก่หรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โกแก่ นี่โกแก่มันทุกเม็ดรวยทุกเม็ดนี่นะ 这是在巧特茶买的。 โอ้ มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดอะไรนะ สนุกทุกเม็ด อร่อยทุกไม่รู้ 那我们是 โอ้แก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด อันนี้ชิมได้ใช่ไหมคะ เห นี่ มือนโกเกตไต้หวันนะคะ โอ้ ไงลองจ้ะอืมอืม 好来嘛， อร่อยค่ะแล้วอันเนี้ยเขาแค่ 2 เดือนเองนะแล้วคือก็หมดอายุแล้วเนาะคือแสดงว่ามันไม่ได้ใช้แบบสารอะไรเลยคือธรรมชาติมากดูดิเดือน 7 ก็คือเดือนนี้ป่ะ ถึงเดือน 9 เอง ก็คือผลิตใหม่สด เก็บได้ 2 เดือน เนี่ยทำไมเขายี่อะไรมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ 抹茶 เหมือนยังไม่ถูกเคี้ยวเลยอ่ะ คุณไปเรื่อย กินแทบตายมากินต่ออีกแล้วค่ะ ร้านนี้คือร้านไอติม ก็คือแถวเนี้ยผลไม้เขาเยอะมากนี่ก็แบบไม่รู้จะเอาผลไม้ไปทำอะไร ก็เลยเอามาทำไอติม แล้วก็เป็นร้านที่ไม่มีแคชเชียร์นะ ก็คือเราเข้าไปหยิบไอติมปุ๊บ แล้วเราก็ใส่เงินด้วยตัวของเราเอง เหมาะกับคนที่มีคุณธรรมแบบปาบุญจิ้น อิ่มโหวิวสวยมากดูดิโอ้ไอติมนะคะก็จะมีรสหลากหลายมากเลยนะ มีเลมอน โรแซล เกรป กรีนแมงโก้ แมงโก้ แพชชั่นฟรุต วอเตอร์เมลอน ฮันนี่เลมอน พงกัน แล้วก็พายแอปเปิลค่ะ มาเอารสอะไร นี่จะฟุช อะไรนะ passion fruit เหรอ passion fruit จะได้แบบแก้เรียนหน่อย นี่ อ่ะเอารสส้มค่ะไม่ชอบกินส้ม เปรี้ยวดี อร่อย สดชื่นมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะทำมาจากผลไม้สดของท้องที่นะ
คือผลไม้เขาเซอร์พลัสเนี่ยคือมันเยอะมาก รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เอามาทำไอติม แล้วก็เป็นไอติมผลไม้สดอย่างนี้เลย ไอติมแท่งละ60 บาท ก็หยอดเงินเข้าไป เป็นระบบเชื่อใจกันอะอ่ะเล่าสิเล่า นี่คืออะไรเล่า นี่ชาอูหลงแดงจะกินเนี่ยนะเขาบอกว่าชาเนี่ยชาที่ดีมันต้องไม่มีกลิ่น คือมาแห้งๆต้องไม่มีกลิ่นใช่ไหม ใช่ถ้ามีกลิ่นเนี่ยแสดงว่ามันปนชาอย่างอื่นอะไรอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้น มีกลิ่นไหม อืมแล้วเวลาจะกินชามันมีวิธีก็คือว่าต้องดมกลิ่นก่อน เวลาดื่มต้องซูดก่อน3 วิอมไว้3 วิเพื่ออะไร ฆ่าเชื้อโรคในปาก ก็ทำได้เนี่ยค่ะ ถ้ามันลงไปที่คอถ้ามันชุ่มคอก็แสดงว่าชามันดี แล้วชุ่มไหมนี่ชุ่มไหม โอ้ ชาบอกชาไต้หวันเนี่ยปกติทำแล้วอ่ะชาอันนึงอ่ะก็คือชงได้5-6 น้ำแล้วก็จะไม่แช่เลยนะปุ๊บแล้วก็เทเลยปุ๊บแล้วเทจะไม่มีการแช่เด็ดขาดแล้วก็ที่เนี่ยเขามีชงเย็นด้วยข้อดีของการชงเย็นก็คือไม่มีคาเฟอีนกินได้ตั้งแต่ 1 ขวด จนถึง 100 ขวด กำลังจะปิดฝาโลงปุ๊บอยากดื่มชาก่อนดื่ม วันนิดนึง ออกจากช่องคลอดปุ๊บปั๊บ ดื่มได้เลยไม่อันตราย อันนี้หอมมากเลยเขายกชาได้รางวัลนะหอมกลิ่นดอกไม้ คือถ้าแช่นานมันเหมือนที่แช่มันจะขมเนาะ อันนี้ไม่เลยอ่ะ อืม อูหลงที่ไม่ขม ดี เลยที่มันได้รางวัลเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของน้ำผึ้งกลิ่นหอมเนี่ยมาจากมดชนิดหนึ่งที่มากัดใบชาเนี่ยทำให้มันเกิดความหอมนี้ขึ้นมาเป็นเหมือนสารจากมดค่ะ ซึ่งมันก็ได้กลิ่นแบบเหมือนหอมจริงๆตอนแรกนึกว่าดอกไม้จริงๆมันคือกลิ่นน้ำผึ้ง โอ้โหอร่อยนี่เขาบอกให้กินของทุกอย่าง โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ใจนายเนาะ เดี๋ยวต้องชิมอันนี้ดูแปลกดี น่าจะว่าจะกินได้อีกเนาะโอ้ยน่าจะมืด ดูทางเข้าไปดูบอลลูนนะคะ วันนี้เขามีพิธีเปิดบอลลูนนะคนแน่นมากนะคะ คนมาจากทั่วสาธารณทิศทั่วทั้งไต้หวันและต่างแดนก็ต่างมารวมกันอยู่ที่นี่แล้ว นี่ไงใกล้มาแล้วนี่ดูสิมาดูบอลลูนดิเนี่ยโอ้โหโอ้โห เรากำลังจะไปขึ้นบอลลูนหมอมา เคยขึ้นปะ เคย เคยที่ไหน จอร์แดน เคยขึ้นที่จอร์แดน นะมาขึ้นที่ไต้หวันไถตง ด้านหน้านะคะก็จะมีบอกว่าบอลลูนไหนจะมาวันไหนนะคะ อย่างของเราเนี่ยก็จะดูอันนี้เลยนี่อันนี้ตัวของเรานะคะเราจะได้ดูที่เหลือก็เป็นวันอื่นๆนะเขาก็ไม่ได้จัดงานแค่วันเดียวนะคะ ตอนนี้ที่บอลลูนก็เริ่มพองขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตัวสัญลักษณ์ของงานบอลลูนในปีนี้นะคะคือตัวจีนี่เถาวานะโดยแต่ละปีนะคะเขาก็จะมีเหมือนมาสคอตต่างๆกันไปนะบางปีก็เป็นโดเรมอนบางปีก็เป็นไม่รู้ว่าปีนี้เถาวาปีหน้าจะเป็นมิ้นท์ คุณกิตติกรคะตอนนี้นะคะที่หน้างานนะบอลลูนนะคะได้แฟบลงไปแล้วจะเป็นไปได้ว่าสภาพอากาศวันนี้อาจจะไม่อำนวยทำให้บอลลูนเนี่ยไม่สามารถขึ้นได้ค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะจะเห็นมีผู้เล่นบาราไกดิ้งน่าจะขึ้นไปเช็คลมของวันนี้ค่ะแล้วก็ได้มีเจ้าหน้าที่นะคะเดินมาแจ้งเป็นภาษาจีนที่ดิฉันเองเนี่ยก็ฟังไม่เข้าใจ แต่ดูจากสัญลักษณ์มือแล้วเป็นไปได้ว่าจะไม่มีบอลลูนวันนี้ค่ะส่งกลับห้องข่าวค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการรายงานภาคสนามในตอนนี้นะคะก็ยังเห็นเลยนะคะว่าฝูงคนเนี่ยคลาคล่ำกันมากๆเลยนะคะข่าวต่อไปนะคะคือเรื่องแมวปีนต้นมะพร้าวค่ะสรุปก็คือเราวันนี้ขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าลมมันทิศมันไม่ได้อะแล้วก็อาจจะอันตรายนะเพราะว่าอันตรายปุ๊บที่นี่เขาเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะถ้ามันอันตรายปุ๊บเขาไม่ให้ขึ้น
ก็เดี๋ยววันนี้เราดูเฉพาะพิธีเปิดแล้วก็บอลลูนน่ารักคิ้วๆเต็มไปหมดเลยบางทีไม่ต้องขึ้นก็ได้ จริง โนจากข้างล่างก็พอบางทีชีวิตไม่ต้องติดประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ยไปเราไปดูบอลลูนกัน โอเคเดี๋ยว แกมตอบใช่ ลู่ลงไปเถอะ หมดแรงหมดเบิร์ดคำซิว่าวเรากำลังจะมารอดูพิธีเปิดนะคะ คือบอลลูนอาจจะขึ้นไม่ได้แต่เขาจะมีพิธีเปิดนะแล้วก็บริเวณเนี้ยก็จะมีคนมารอดูพิธีเปิดอย่างหนาแน่นมากแล้วก็สองข้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะขายพวกอาหารด้วยค่ะ เป็นแบบ local food บรรยากาศคือคักมากคือคนเขาก็ตั้งใจมาที่นี่เพื่อมาเทศกาลเนี้ยนะโชคดีจริงๆเลยเราได้มา อิ่มจริงๆ เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวรอดูโดรนคืนนี้ โอเค 紧接在后是来自我们日本的 โอ้ยธงไทยธงไทย 我们要 ดูธงไทยธงไทยเว้ย มันแมสช้าๆหมาๆนี่มันแมสโอ้โห ดูทุกคน มันอะไรกันครับเนี่ย walking 的展览哦，欢迎大家可以一起来体验。 เช้านี้นะคะเรามาอยู่ที่ท่าเรือเฉินกงนะซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในไถตงเลยนะแล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกัน ไปดูวาน ใช่เราจะไปดูวาฬแล้วก็โลมาแล้วจะมาเรียนรู้ด้วยว่าจริงๆแล้ววาฬกับโลมาเขาเคยเป็นหมาและอยู่บนบกมาก่อน อยากรู้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังต่อ เดี๋ยวเรือเขาทิ้งเราเดี๋ยวเราต้องว่ายน้ำออกไปแบบนั้นบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นท่าจอดเรือหาปลาด้วยนะเพราะที่นี่เขาทำประมงกันค่ะโดยประมงที่สำคัญนะที่นี่เลยนะตั้งแต่สมัยก่อนเลยคือปลากระทงเพลงค่ะระหว่างที่เรือแล่นไปเนี่ยนะคะไกด์เขาก็บรรยายให้ฟังเป็นภาษาจีนนะซึ่งมินก็รู้ว่าคนไม่เข้าใจหรอกมินก็ไม่เข้าใจแต่มินไปหาข้อมูลมาค่ะมินจะเล่าให้ฟังเรื่องที่น่าสนใจนะว่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงว่าวาฬกับโลมาเคยเป็นหมามาก่อนวาฬและโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแปลว่าเขาใช้ปอดในการหายใจเหมือนเรา แล้วก็มีการให้นมลูกก็คือลูกเนี่ยเวลาคลอดออกมาจะคลอดเป็นตัว แล้วคุณแม่เนี่ยก็จะให้นมลูกเหมือนเราเลยแต่ทีนี้ทำไมเขาถึงมาอยู่ในน้ำได้มันเกิดอะไรขึ้น คือย้อนกลับไปประมาณ 50 ล้านปีก่อนเนี่ยนะคะวาฬแล้วก็โลมาเนี่ยเขาก็หน้าตาเหมือนหมาจิ้งจอกแล้วก็หากินอยู่ตามขอบริมน้ำชายทะเล แต่เพื่อความอยู่รอดแล้วเพื่อการหาอาหารหลบภัยจากศัตรูเนี่ยเขาก็เหมือนค่อยๆ ลงน้ำไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่เคยกลายเป็นขาก็ค่อยๆหดสั้น แล้วก็กลายเป็นคีบในขณะที่จมูกเนี่ยซึ่งเคยหายใจอยู่อย่างนี้ ถ้าเป็นหมานะหายใจอย่างนี้ ถ้าลงน้ำปุ๊บมันไม่รอดเนาะก็ค่อยๆเลื่อนตามวิวัฒนาการหลายล้านปีนะคะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นวาฬและโลมาเขาเป่าน้ำขึ้นมาฟู่อย่างเงี้ยก็คือเขาหายใจค่ะเขาหายใจทางจมูกเข้ามาที่ปอดเหมือนกับเรา ไม่เหมือนกับปลาที่หายใจทางเหงือกนะคะ แล้วก็เวลาเขาคลอดลูกเนี่ยน่าสนใจมากนะเวลาเขาคลอดลูกเนี่ยเขาคลอดเป็นตัว แล้วลูกเขาจะออกมาโดยเอาหางออกก่อน ไม่ใช่เอาหัวออกก่อนแบบมนุษย์เพื่อป้องกันการสำลักน้ำค่ะเป็นวิวัฒนาการนะทันทีที่ออกมาปุ๊บแม่วาฬและแม่โลมาก็จะเอาหน้าเขาเนี่ยดันท้องลูกเพื่อกระตุ้นระบบการหายใจ แล้วก็เพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถขึ้นมาเหนือน้ำพร้อมกับหายใจครั้งแรกได้ หลังจากนั้นนะคะช่วงการเติบโตแม่วาฬแล้วก็แม่โลมานะเขาก็จะให้นมลูกไปยาวนานถึงบางทีเกือบ5 ปีเลยนะเหมือนมนุษย์ไหมคะเนี่ยเราก็จะมีเต้านมอยู่ตรงนี้นะที่เก็บได้อะไรเงี้ยมันจะมีระบบต่างๆนะที่ทำให้ลูกวาฬและลูกโลมาเนี่ยสามารถดูดนมได้โดยที่นมเนี่ยมันไม่ไปผสมกับน้ำทะเลค่ะ
และนี่แหละก็คือวิวัฒนาการของโลมาและวาฬเหมือนปลาแต่ไม่ใช่ปลาและเคยเป็นหมามาก่อน เห็นขี้ไหมเห็นขี้ไหมเห็นขี้มันไหม นี่ไง โอ้ยไม่ใช่โลมานะเนี่ยว านวานวาน น่ะ เมื่อกี้นะคะจะเป็นกลุ่มปลาประมาณ 3 ตัว ไม่ใช่ปลากลุ่มหมาน้ำ3 ตัว ตัวเบลเริ่มเลยอ่ะ เหมือนวานมากเพราะว่าเขาปกติว่าโลมามันจะไวมาก อันนี้น่าจะเป็นโลมาพันธุ์ใหญ่ เดี๋ยวมิ้นไปหาให้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะ 2 ชั่วโมงผ่านไปกลับเข้ามาที่ท่าเรือแล้วเรียบร้อยค่ะ วานที่เราเห็นนะคะคือคูเวียบีเกตเวลซึ่งเป็นวานปากจะงอย ฟันน้อยมากใช้วิธีการดูดกินเหยื่อ แล้ววานชนิดนี้คือสัตว์ที่ดำน้ำได้ลึกที่สุดในโลกและนานที่สุดในโลกคือ3 กิโลเมตรแล้วก็ดำได้ถึง3 ชั่วโมงทุกคนมินไม่เคยเห็นมาก่อนเลยคือหมายถึงว่าจังหวะการขยับอะเหมือนวานเลยแต่ตัวมันไซส์เหมือนโลมาก็เลยแบบมันไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เนี่ยคือคำตอบมันคือวานเดี๋ยวไปพักกินข้าวแล้วเยินมากตอนนี้อันนี้นะคะคือซาชิมิปลากระทงเทงค่ะทุกคนปลากระทงเทงเนี่ยเราแบบนึกภาพไม่ออกคืออะไรนะนึกภาพปลาที่เขาตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วก็อยู่ในเรื่อง Old Man and the Sea อย่างนั้นนะคะที่เขาออกไปล่ากันแล้วถือว่าเป็นปลาที่ตกยากที่สุดก็ว่าได้นะเพราะว่าเขาดุมากแล้วก็ฉลาดมากในการลากอวนในการลากเบ็ดไม่ใช่ลากอวนฉะนั้นคุณแม่โอ้โหโทษไปแม่เจอซาชิมิปลากระทงเทง มันนุ่มนะ แต่ว่ามันมีความเด้งอยู่ในเนื้อ จริงเหรอลองนะชอบกับพวกแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยปะ ดีกว่า ดีกว่าเหรอมาลองสิคะชิมดินั่นไงเนื้อนุ่มมากแล้วก็มีไขมันแทรกด้วยอ่ะเกือบจะเหมือนกินโอโทโร่แล้วว่ะตรงนี้มาอันนี้เขาบอกอันนี้โอโทโร่ของจริงละให้คุณแม่กินเอง อันนี้ทูน่านะคะบอกว่าทูน่าเนี่ยเป็นปลาที่พบได้มากในย่านไต้หวันทางตอนใต้นี่แหละก็จะมีพวกบลูฟินทูน่าแต่ทงเพลงอร่อยกว่า ปลากระทงเทงอร่อยจริงอร่อยงงอ่ะ มันนุ่มเด้งอ่ะ งั้นลองชิมอันนี้ปลากระท โอ้ ง โห เทง ใหญ่ไหม นี่มันน่าจะเป็นกระดูก เหรอ อะ อร่อยจังเป็นซีอิ๊วดำ หอม เราไม่หวานเกินอีกแล้ว ใช่ ชอบ หอมเนื้อเด้งๆ นุ่ม
เนื้อมันเด้งนุ่มอ่ะ จริงถ้าคนชอบเนื้อแดงๆก็คือเหมาะเลย เนื้ เนื้อแนวบารากูด้าข้างๆร้านอาหารนะคะก็จะมีร้านขายของที่ระลึกจากที่นี่ด้วยนะ ก็จะเป็นของจากทะเลค่ะไปเราไปเดินดูของกัน เอากระดูกปลาไปกินปลาตัวเล็กไปกินเพิ่มแคลเซียม จะได้ทำไม เข่าได้ไม่เสื่อมพรีเซนเตอร์ปลาตัวเล็กแก้เข่าเสื่อมมินมาเจอของดีค่ะอันนี้ชื่อน้ำมันเมล็ดคาเมเลียนะมินอ่านดูแล้วเขาบอกว่ามันคือน้ำมันมะกอกแห่งโลกตะวันตกลดและต้านการอักเสบในร่างกายได้ดีทนความร้อนได้ถึงสูงถึง252องศาเซลเซียสก็คือสามารถเอาไปทอดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะไม่มีสารก่อมะเร็งหรือสารกระตุ้นการอักเสบได้ง่ายเลยนะคะ เข้ามาร้านอาหารทะเลได้น้ำมันดอกเมล็ดคาเมเลียมันชั้นจริงๆเลยคนอย่างเงี้ยมันคนอย่างเงี้ยดอกกระเจี๊ยบก็ดีนะคะดูของฝากจากเมืองค่ะเนี่ยคือหาดที่ชื่อว่าตูรีบในภาษาพื้นเมืองก็แปลว่าภูเขาทะเลหาดทรายที่สวยงามโดยที่เนี่ยความพิเศษคืออะไรรู้ปะคือทรายสีดำค่ะที่มันจะกลายเป็นกระจกนะเวลาที่น้ำทะเลมันถอยออกไปนะมันก็จะเป็นกระจกสะท้อนท้องฟ้าเลยค่ะที่มันเป็นสีดำเพราะว่าจริงๆเราไต้หวันน่ะเขาเป็นภูเขาไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอันเนี้ยสีดำมันก็มาจากหินภูเขาไฟนี่แหละที่มันถูกคลื่นซัดจนกลายเป็นทรายเหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันในกร่อนมีคลื่นซัดทุกวันหินมันก็กลายเป็นทรายแล้วก็ที่มันสีดำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันหนักในขณะที่ทะเลเวลาเขามาพัดเข้าไปเขาก็เอาที่เบาออกก็คือสีขาวเข้าไปแล้วก็เหลือไว้เฉพาะสีดำสวยดีเนาะเหมือนพังงาเหมือนกันนะนี่นะปาไปให้เล่นทะเลกันมาไปไม่ไหวบ้านนี่มันน่ากลัวกลัวเฮ้ยสะท้อนมากเลยเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยคือแร่เหล็กนะคะ ส่วนหนึ่งของหินภูเขาไฟอ่ะกลัวคนไม่เชื่อนะดูนะคะ นี่ดูดิว้าดอกไม้ทะเลทุกคนมื้อสุดท้ายของไถตงเราอยู่ที่ร้านชื่อว่าเทียนตี้เหรินซึ่งแปลว่าผืนฟ้าผืนดินและผู้คนชื่อไพเราะมากนี่เป็นอิซากายะแบบญี่ปุ่นแต่คนจะงงว่ามาไต้หวันทำไมมากินแบบญี่ปุ่นคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะมีช่วงหนึ่งที่ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองในไต้หวันนานถึง50 ปีซึ่งมันก็เป็นสาเหตุว่าวันก่อนๆเนี่ยเห็นไหมสถานีรถไฟอะไรต่างๆเนี่ยก็มีกลิ่นอายของญี่ปุ่นก็เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเข้ามาอยู่ที่นี่ทำให้อาหารเนี่ยของไต้หวันก็มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นเราก็เลยพามากินอาหารญี่ปุ่นนั่นเองทีนี้มันผสมผสานหลายอย่างมันมีการถูกปกครองด้วยคนหลายกลุ่มด้วยจุดยุทธศาสตร์ของเขาเองเพราะฉะนั้นมันก็จะกินอันดับแรกเลยค่ะแฮนด์โรลชนไหมชนชอบกินนัตโตะมากเลยอร่อยอ่ะโหเราไม่ต้องโชว์เลยเราไม่เหลืออะไรโชว์แล้วคุณแม่เหลือแต่กระหล่ำปีแหละหอมปลาอยู่ข้างล่างอ่ะกี้กัดคำแรกไปเป็นแต่กระหล่ำมากินอันนี้นี่ยากิโซบะ เป็น เลย ยากิโซบะเมนูที่ตัวเองชอบแต่แฮนโรอร่อยนะอยาก สั่ สั่งเพิ่มเลย เมื่อกี้แบบปลาอร่อยนะหอมใช่ นัตโตะอร่อยเหมือนกัน นี่ นี่ดู โหนี่ ไข่ออนเซ็น
ไอ แด อง อน หายไป เซ็ ไหน น อะ มันทำให้มากิน มาเชื่อฝีมือเขา ได้เหรอ จุ่มไข่นะ โอ้ คะ อืมอืมจะรอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยอืม มึงป้อนมึงป้อน อืม เป็นไง อืม เป็นไง มันดูนะมันดูไม่เบาเลยใช่ไหมคุณ เส้น แม่ นุ่ม ใช่ไหม เส้นนุ่มเหนียว อืมป้อนปุ๊บ อืม นี่เข้าหน้าแม่นิดนึงยืด มีถือไฟเลย ยืดกันแบบปลากระทงเทงเลยเมื่อกี้ เป็นไงบ้าง อร่อยอร่อยอืมจะยัดเข้าปากได้ไหมเนี่ย อืม อืมจะไหวไหมเนี่ย เข้าด้านข้างเหรอมะ โอ้โหตายละโอ้โหคุณแม่คุณแม่โอ้โหคุณแม่คุณแม่เนี่ยคือ อืม อัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุ ก็คือสำลักข้าวที่ลูกป้อน และนี่คือเวลา 72 ชั่วโมงในเมืองไถตงของไต้หวัน เป็นเวลา 72 ชั่วโมงที่ประทับใจมากๆ จนไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ ธรรมชาติของที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆ ทั้งภูเขาสีเขียวและผืนน้ำสีฟ้าสดใสสุดๆเลย ยังได้เจอปลาวาฬที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนในชีวิตด้วยล่ะ การเดินทางครั้งนี้มินได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหลายอย่าง ทั้งเรื่องราวของชาวเผ่าไผวันที่ไต้หวันที่ไม่เคยรู้ว่ามีกลุ่มคนเหล่านี้มาก่อน ได้รู้จักและรู้ชื่อสมุนไพรแปลกๆ แล้วก็ยังได้กินอาหารดีๆ ทุกมื้อ ดีที่ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ดีต่อสุขภาพอย่างมากด้วยค่ะ แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมินและแม่ได้มาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆนี้ไว้ด้วยกัน มาม่าค่ะไว้ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ